สมมุติว่าคุณมีเงิน1 ล้านบาทเอาไปลงทุนได้ผลตอบแทนเฉลี่ย 10% ต่อปีตามทฤษฎีดอกเบี้ยทบต้นอีก 7.2 ปีเงินของคุณจะโตเป็น2 ล้านบาทฟังดูไม่เลวใช่ไหมครับแต่ถ้าผมบอกคุณว่ามีนักลงทุนอีกกลุ่มหนึ่งเริ่มต้นด้วยเงิน1 ล้านบาทเท่ากับคุณได้ผลตอบแทนต่อดีล 10% เท่ากับคุณแต่ผ่านไปเพียงแค่2 ปีเงิน1 ล้านของเขากลับกลายเป็น3 ล้านบาทไปแล้วโดยที่เขาไม่ได้แตะต้องคริปโตเคอเรนซีไม่ได้เล่นฟิวเจอร์สไม่ได้ใช้ leverage สูงเกินตัวและไม่ได้เก็งกำไรด้วยความเสี่ยงบ้าบินเลยแม้แต่น้อยความต่างของผลลัพธ์นี้ไม่ได้อยู่ที่เงินต้นและไม่ได้อยู่ที่เปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนแต่อยู่ที่ตัวแปรที่ 3ที่ระบบการศึกษาและตำราการเงินทั่วไปแทบไม่เคยสอนนั่นคือความเร็วในการหมุนเวียนของเงินทุนหรือ velocity of capitalวันนี้เราจะมาเจาะลึกสมการลับที่นักลงทุนระดับสูงและเจ้าของธุรกิจใช้สร้างความมั่งคั่งว่าทำไมการปล่อยให้เงินนอนนิ่งหรือการดองเงินไว้ในสินทรัพย์เดิมนานเกินไปถึงเป็นหายนะเงียบที่ทำให้พอร์ตของคุณโตช้ากว่าที่ควรจะเป็นและคุณจะเปลี่ยนเงินขี้เกียจให้กลายเป็นเครื่องจักรผลิตกระแสเงินสดที่หมุนรอบได้เร็วขึ้นได้อย่างไรเราทุกคนถูกปลูกฝังสมการความมั่งคั่งแบบดั้งเดิมมาตลอดชีวิตนั่นคือความมั่งคั่งเท่ากับเงินต้นคูณผลตอบแทนคูณระยะเวลาเราถูกสอนให้ทำงานเก็บเงินก้อนนำไปซื้อหุ้นกองทุนหรืออสังหาริมทรัพย์แล้วกอดมันไว้นิ่งๆ 20-30 ปีเพื่อรอคอยพลังของดอกเบี้ยทบต้นวิธีนี้ไม่ใช่เรื่องผิดแต่มันคือวิธีที่ช้าที่สุดและควบคุมความเสี่ยงได้ยากที่สุดเพราะมันแขวนอนาคตของคุณไว้กับความผันผวนของตลาดตามเวลาที่ยาวนานในทางเศรษฐศาสตร์มหภาคมีคำศัพท์คำหนึ่งที่เรียกว่าความเร็วของการหมุนเวียนของเงินหรือ velocity of money หากเงิน100 บาทถูกเปลี่ยนมือและใช้จ่าย10 รอบใน1 ปีมันจะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ถึง 1,000 บาทแต่ถ้าเงิน100 บาทนั้นถูกเก็บฝังไว้ใต้ตุ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจของมันในรอบปีนั้นจะมีค่าเท่ากับ0ในการบริหารพอร์ตการเงินส่วนบุคคลก็ทำงานด้วยหลักการเดียวกันเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปล่อยให้เงินทุนตกอยู่ในสภาวะเงินทุนนิ่งเฉยหรือ idle capital อำนาจในการสร้างผลตอบแทนของคุณจะหยุดชะงักทันทีเงินทุนนิ่งเฉยไม่ได้หมายถึงแค่เงินสดที่นอนแช่อยู่ในบัญชีออมทรัพย์ดอกเบี้ยต่ำเท่านั้นแต่มันแฝงตัวอยู่ในหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นส่วนต่างมูลค่าบ้านหรือคอนโดที่คุณผ่อนไปแล้วหลายล้านบาทแต่มันนอนนิ่งอยู่ในกำแพงอิฐโดยไม่ได้สร้างกระแสเงินสดเพิ่มหรือเงินสดในพอร์ตหุ้นที่คุณถือรอจังหวะแบบไม่มีแผนงานชัดเจนนานเป็นปีๆรวมถึงสต็อกสินค้าในธุรกิจที่จมอยู่หลังร้านโดยไม่เกิดการหมุนเวียนมหาเศรษฐีและกองทุนระดับโลกเขาไม่ได้วัดประสิทธิภาพของเงินด้วยผลตอบแทนรวมเพียงอย่างเดียวแต่เขาวัดที่ความเร็วในการดึงเงินต้นกลับมาใช้ซ้ำยิ่งคุณสามารถดึงเงินต้นก้อนแรกกลับคืนกระเป๋าได้เร็วเท่าไหร่ความเสี่ยงของคุณจะลดลงจนแทบเป็นศูนย์และเงินต้นก้อนเดิมจะสามารถกระโดดไปเริ่มรอบการลงทุนใหม่ได้ทันทีเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนที่สุดลองมาดูตัวอย่างเปรียบเทียบใน3 มิติที่เกิดขึ้นจริงมิติแรกคือโลกของธุรกิจและวงจรเงินสดสมมุติว่ามีพ่อค้า2 คนแรกมีเงินทุน 100,000 บาทนำเข้าสินค้าที่ได้กำไรสูงมากถึง 50% ต่อชิ้นแต่สินค้าขายยากมากต้องใช้เวลา1 ปีเต็มถึงจะขายหมดสิ้นปีพ่อค้าคนแรกจะได้กำไร 50,000 บาทในขณะที่พ่อค้าคนที่2มีเงินทุน 100,000 บาทเท่ากันแต่เขาเลือกขายสินค้าที่มีกำไรบางเพียงแค่ 10%แต่สินค้าเป็นที่ต้องการสูงมากสามารถขายหมดและเก็บเงินสดกลับมาได้ทุก30 วันเมื่อได้เงินต้น 100,000 พร้อมกำไร 10,000 บาทเขาก็นำเงินทั้งหมดไปสั่งของล็อตใหม่มาขายทันทีทำซ้ำแบบนี้12 รอบใน1 ปีสิ้นปีพ่อค้าคนที่2จะสร้างกำไรทบต้นได้มากกว่า 200,000 บาทมากกว่าพ่อค้าคนแรกถึง4 เท่าทั้งที่กำไรต่อชิ้นน้อยกว่ากันถึง5 เท่านี่คือพลังของความเร็วรอบเงินที่บดขยี้อัตรากำไรต่อหน่วยอย่างสิ้นเชิงมิติที่2คือตลาดหุ้นและการจัดสรรเงินทุนคนส่วนใหญ่ซื้อหุ้นปันผลที่ให้ผลตอบแทน 6% ต่อปีแล้วปล่อยให้เงินปันผลที่โอนเข้ามานอนแช่อยู่ในบัญชีออมทรัพย์เฉยๆนั่นคือคุณกำลังสร้างเงินทุนนิ่งเฉยขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวแต่นักลงทุนที่เข้าใจเรื่องความเร็วจะมีระบบนำเงินปันผลหรือกระแสเงินสดที่ได้กลับไปลงทุนต่อทันทีเพื่อไม่ให้เงินมีช่วงเวลาหยุดพักหรือในมุมของนักลงทุนแบบสวิงเทรดเดอร์พวกเขาอาจไม่ได้มองหาหุ้นที่วิ่ง 100% ใน3 ปีแต่เขามองหาการทำกำไร 10-15% ภายในเวลา3 สัปดาห์แล้วขายทำกำไรดึงเงินต้นและผลตอบแทนออกมาเพื่อเข้าซื้อตัวถัดไปหมุนเงินก้อนเดิม 8-10 รอบต่อปีผลลัพธ์รวมของพอร์ตจึงเติบโตแบบก้าวกระโดดมิติที่3คือโลกของอสังหาริมทรัพย์ระดับมืออาชีพ
นักลงทุนอสังหาริมทรัพย์แถวหน้าของโลกไม่มีใครนำเงินสด10 ล้านไปซื้อบ้านเงินสดแล้วนั่งรอเก็บค่าเช่าเดือนละ 40,000 บาทไป30 ปีเพื่อคืนทุนแต่พวกเขาใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า BRRRR ขั้นตอนคือ 1. ซื้อทรัพย์สินที่ราคาต่ำกว่าตลาด 2. ปรับปรุงและรีโนเวทเพื่อเพิ่มมูลค่า 3. ปล่อยเช่าเพื่อสร้างกระแสเงินสดที่สม่ำเสมอ 4. นำทรัพย์สินนั้นไปประเมินราคาใหม่กับธนาคารเพื่อขอสินเชื่อ refinanced นำเงินสดก้อนเดิมที่เคยลงทุนไปทั้งหมดกลับออกมาอยู่ในมือ และ 5. ทำซ้ำขั้นตอนเดิมทันทีสิ่งมหัศจรรย์ของกลยุทธ์นี้คือทรัพย์สินชิ้นแรกยังคงเป็นของคุณและสร้างกระแสเงินสดค่าเช่าให้คุณต่อไปเรื่อยๆแต่เงินต้นของคุณถูกดึงกลับมาครบ 100% แล้วทำให้การลงทุนในทรัพย์ชิ้นนั้นมีผลตอบแทนกลายเป็นอินฟินิตี้เพราะคุณไม่มีเงินตัวเองค้างอยู่ในดีลนั้นอีกต่อไปและคุณสามารถนำเงินต้นก้อนเดิมไปซื้อทรัพย์สินชิ้นที่2 3 และ 4ได้อย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามการเร่งความเร็วของรอบเงินก็มีจุดที่ต้องระวังอย่างยิ่งอยู่2 เรื่องหลักเรื่องแรกคือต้นทุนการเสียดทานทุกครั้งที่มีการซื้อขายหรือเปลี่ยนรอบการลงทุนจะมีค่าธรรมเนียมค่าคอมมิชชั่นและภาษีเกิดขึ้นเสมอหากคุณเร่งรอบเงินในสินทรัพย์ที่มีต้นทุนการทำธุรกรรมสูงเกินไปผลกำไรของคุณอาจถูกกลืนหายไประหว่างทางเรื่องที่2คือกับดักสภาพคล่องและความเสี่ยงจากการก่อหนี้การเร่งรอบเงินไม่ใช่การกู้ยืมเงินมาเก็งกำไรจนเกินตัวสินทรัพย์ที่คุณเลือกหมุนเงินจะต้องมีสภาพคล่องจริงเข้าแล้วต้องออกได้ตามแผนไม่เช่นนั้นเงินของคุณจะกลายเป็นเงินติดลมที่ขยับไปไหนไม่ได้แล้วในทางปฏิบัติเราจะเริ่มต้นปรับใช้สูตรการเร่งรอบเงินกับพอร์ตการเงินของเราได้อย่างไรตั้งแต่วันนี้นี่คือ3ขั้นตอนที่คุณสามารถลงมือทำได้ทันทีขั้นตอนที่1ทำการสำรวจสุขภาพเงินทุนของคุณตรวจสอบดูว่าในบัญชีและพอร์ตของคุณมีเงินก้อนไหนที่นอนนิ่งเกิน6 เดือนโดยไม่มีแผนการลงทุนที่ชัดเจนหรือไม่มีทรัพย์สินไหนที่มีมูลค่าส่วนเกินสะสมอยู่มากพอที่จะดึงกระแสเงินสดออกมาสร้างผลตอบแทนที่คุ้มค่ากว่าได้หรือเปล่าขั้นตอนที่2สร้างระบบนำผลตอบแทนกลับไปลงทุนซ้ำอัตโนมัติไม่ว่าจะเป็นเงินปันผลจากหุ้นดอกเบี้ยหรือกำไรจากธุรกิจอย่าวางทิ้งไว้ในบัญชีพักเงินให้กำหนดเกณฑ์และช่องทางการนำเงินเหล่านี้กลับไปทำงานต่อภายในเวลา 24-48 ชั่วโมงขั้นตอนที่3เปลี่ยนคำถามในการตัดสินใจลงทุนจากเดิมที่คุณมักจะถามว่าการลงทุนนี้จะได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ให้เปลี่ยนมาถามตัวเองว่าอีกกี่เดือนหรือกี่ปีเงินต้นก้อนนี้จะกลับคืนมาอยู่ในมือเราเพื่อให้เรานำไปใช้คว้าโอกาสครั้งถัดไปจำไว้เสมอว่าคนทั่วไปสะสมเงินสดคนชั้นกลางสะสมสิ่งของแต่คนที่มั่งคั่งอย่างยั่งยืนเขาสะสมความเร็วในการหมุนเวียนและต่อยอดเงินทุนอย่าปล่อยให้เงินของคุณนอนหลับในขณะที่คุณต้องตื่นมาทำงานหนักทุกวันปลุกเงินของคุณให้ตื่นขึ้นมาทำงานหมุนรอบให้เร็วขึ้นและปล่อยให้พลังของความเร็วสร้างอิสรภาพทางการเงินให้กับคุณ